วัสดีค่ะทุกคนมามาเก็บเห็ดหลังเลิกงานทุกคนเบิ่งเนี่ยเปียกตอนนี้ป่าเห็ดเถาไปแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้เห็ดหลายบ่เพราะว่าเปียกแบบนี้แสดงว่าใกล้สิวายได้นี่ทุกคนมันแฉะอันนั้นนะและอากาศเย็นไงถ้าอากาศร้อนอ่ะเรายังมีโอกาสนะตอนนี้ฝนเก็บนี่อากาศ12เด้อค่ะ12 องศาเซลเซียสนะคะก็ยังมีให้เก็บอยู่หลังเลิกงานนะคะไม่ไกลค่ะประมาณขับรถประมาณ40 นาทีได้มั้งเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไม้เขาทำงานนะคะวันเสาร์นะคะวันหยุดผมก็เลยโชคดีผมมีอุปกรณ์ติดรถมาเลยบอกว่าถ้าไปทำงานวันเสาร์ให้ฉันมาเก็บเห็ดได้ไหมหลังเลิกงานนี้ก็เลยได้มาทุกคนคุณพี่งานเยอะโรงเรียนปิด3 โรงเรียนแกก็เลยหยุ่งค่ะเดี๋ยวคนยังมีให้เก็บอยู่ไหมนี่ค่ะเจ๊ป้าแบบเอาอยู่ไหนละถุงเธออยู่ไหนข้างหน้าไอ้เห็ดกระดิ่งเนาะโอ้ยสวยอยู่ขาเนยพ้นเดิมนี่ทุกคนเก็บรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นี่ค่ะมาลุ้นกันนะวันนี้จะได้พ่อแกงก็อาจจะไม่เยอะนะมาเก็บลำเจ้าเจ้าของลายลบแล้วค่ะลายรอบแล้วค่ะอันนี้โอ้ยน่านี่แฉะมากป่าแบบแฉะมากแฉะมากนี่ค่ะอันนี้หลังฝนตกเนาะมันก็จะเป็นมืดๆคือเก่านั่นแหละทุกคนได้ไหมอ่ะโอ้โหอันนี้ก็ไม่เอาเนาะขาเนยนี่เถาแล้วค่ะทารุณนะอันนี้ล่ะได้ไหมพอไหวไหมเอาไปอันนี้พอได้อยู่นี่โอ้เคอยู่เนี่ยค่ะโอ้ลัสซูล่าค่ะนี่พอได้อยู่ขาลายน่ารัก1 ดอกไปวันนี้น่าจะได้1 แกงเนาะกรีนลัสซูล่าสวยๆอู้เห็ดดินงามคักงามคักอีก1 ดอกสวยๆโอ้น่าจะได้อยู่นะเนี่ย1 แกงน้อยแล้วนะคะเห็ดขาเนยตอนนี้บานเต็มป่าเหมือนกันนะคะทุกคนใกล้จะบายผลเหมือนกันละก็เริ่มแก่แล้วค่ะเพื่อหอดเพื่อนเพื่อส่อมบลูเฮ้ยเธอสิอันนี้บ่นี่ค่ะสวยๆก็ยังอยู่เห็ดโคกเห็ดครกตำน้ำพริกอันนี้เขามีรสเผ็ดนะคะเห็ดดินเอาไม่นอนบ่เอาดอกอันนี้
เท่าแล้วเดี๋ยวไปเละไปทับเอาอันอ่อนๆละกันนี่ได้หนึ่งดอกอันนี้ล่ะดอกใหญ่อยู่นะโอ้เบิ่งเห็ดดินทุกคนเบิ่งเด้อฝ่ามือฝนใหญ่มากเอามีขาพร้อมบ่นี้คุณน่ะป้าเห็ดดินเมืองนอกนี่อีกหนึ่งดอกอันนี้น่าจะสวยเลยโอ้สวยจริงด้วยว้าวสวยมาก มีอีกไหมอันนี้ได้บ่อันนี้ได้บ่เฮ็ดยังอันนี้เฮ็ดผีเบียแน่เลยนี่ถูกต้องเลยอันนี้กินไม่ได้นะคะโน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 ขาเธอขาเนยปลานี่เก็บครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสวยอยู่ทุกคนสวยแบบแก่ๆสวยแบบแก่ๆอันนี้ไม่ได้นิ่มนี่ค่ะอึ๊บอันนี้ล่ะเก็บไปเล่นมืออื่นว่างโอ้เห็ดสลิปเปอรี่แจ็คเห็ดเนยอีกแบบค่ะเถาแล้วมาเอาดอกบานปันที่ต้องลอกนะคะทุกคนขึ้นหนาลากแทะ เห็ดเผิงไอคาร่าอีกแบบนึงก็เห็ดเผิงเนยขึ้นหนาลากแทะป้าเธออยู่ด้วยกันอุ้ยปานฝนกับพี่ใหม่เอาโลดคนละพัน เนี่ยจะอยู่ด้วยกันปานฝนกับพี่ใหม่เลยฝรั่งกับคนเอเชียเอ็นดูอยากอยู่ด้วยกันนี่ค่ะนี่โอ้ยทุกคน นึกว่าสิบ่ได้นี่อันนี้ใช่ไหมโอ้ใช่สวยเลยเนี่ยค่ะเนี่ยเอาอุ้ยคือมานแทะฉันก็บ่คิดว่าฉันจะได้เนี่ยฉันคือมานแทะเนี่ยค่ะเบิดเรื่องเนี่ยมันก็เถาแล้วทุกคนอันนี้เถาแล้วนี่ค่ะเฮ็ดอันนี้น่าจะเป็นพวกเฮ็ดขมนะคะมันบ่หลายบ่เอาไปดอกค่ะนี่
ได้เยอะละโอเคโอเคโอเคกรีนลัสซูล่ามาเจอญาติเห็ดไก่ทอดค่ะทุกคนอันนี้ไม่ใช่เห็ดไก่ทอดนะคะแต่เขาก็อยู่ในตระกูลเดียวกันค่ะแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัดขาเห็ดนะคะอย่าลืมชมนะคะแล้วมาดูกันนะคะว่าเห็ดอันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะคล้ายมากดีนะว่าเป็นเห็ดเองกินได้ทุกคนถ้าเก็บผิดนี่ซวยเลยเนาะถ้ากินบ่ได้แต่ก็เป็นเห็ดตระกูลที่ถือว่ากินได้คือกันค่ะแต่เขาเหมือนมากเหมือนเห็ดไก่อะโอเคไปแล้วค่ะป้าดเบิ่งดอกนี่ทุกคนเห็ดดินเธอคือใหญ่แท้พุ่นน่ะขามันเห็นพึ่งหวานเลยใหญ่มากเจออีกดอกค่ะว้ายใหญ่เบ้อนี่ค่ะสวยอีกหนึ่งดอกว้ายมาเก็บแป๊บเดียวค่ะลายดอกนี่สวยมากเอาเธอไปกลับบ้านด้วยกันโอ้โหค่ะไม่อยากจะขึ้นมาเลยไปทุกคนเจออีกเยอะเลยกำลังจะกลับแล้วค่ะโอ้โหนี่ทุกคนมันเห็ดไก่ด้วยเนี่ยแต่เขาเหมือนมากเลยอันเนี้ยเห็ดตัวเนี้ยที่แองเกอริดจ์เยอะค่ะเห็ดพันธุ์นี้นะคะเนี่ยเหมือนมากโอ้ดูจุ่มนี่ทุกคนจุ่มนี่ดูว้าวนี่ค่ะกินได้นะคะเดี๋ยวผมไปหาชื่อก่อนพี่อีทที่อยู่แองเกอริดจ์เคยส่งมาให้ผมดูเนาะตอนแรกผมก็ว่าเฮ็ดไก่ไหมแต่มันไม่ใช่ค่ะแต่กินได้ค่ะกินได้นี่ค่ะว้าวทุกคนนี่มันจริงๆผมกลับนะนี่ผมส่วนพี่ใหม่กลับผมไม่ได้ไปต่อนี่แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็มาเจอเลยค่ะนี่ค่ะเยอะเลยนี่อีกหนึ่งหมู่คณะนี่โอ้ทุกคนดูค่ะดูค่ะดูค่ะนี่ค่ะเต็มเลยปลาหนึ่งถังเรานี่กระดอกใหญ่ครับนี่กระดอกใหญ่จังกรีนลัสซูล่าเอาแต่ดอกเพิ่นนี่ละเฮ็ดเพิ่งหวานมีบอกะมีค่ะนี่ค่ะก็ลอกเอาไปกินค่ะลายแห้งอยู่ว่าเป็นอย่างเก็บไว้ในเพิ่นเนาะน่าจะเบิดฤดูแล้วกลับมาแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะเฮ็ดได้เนี่ยค่ะประมาณเต็มถังเนาะถือว่าเต็มถังละผมก็ไม่คิดว่าฝนจะได้ทุกคนเพราะว่าฝนตกขนาดเลยค่ะแล้วอากาศหนาวแล้วค่ะเฮ็ดก็จะเริ่มสิวว่ายแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะได้กะเนี่ยค่ะไปแป๊บเดียวนะคะอันนี้เหมือนเห็ดไก่ทอดนะคะแต่ไม่ใช่เห็ดไก่ทอดนะคะเนี่ยค่ะพอดีอาทิตย์นี้พี่ไม้เขาทำงานค่ะผมก็เลยขออนุญาตขอให้แกพาไปนะคะก็คือวันเสาร์ค่ะวันศุกร์นะคะเย็นวันศุกร์หลังเลิกงานค่ะไปนี่ก็ได้เห็ดนี่มานี่ไม่ใช่เห็ดไก่ทอดนะคะแต่เห็ดอันเนี้ยที่เมืองแองเกอริดจ์
เยอะมากค่ะอันเนี้ยโอเคค่ะเนี่ยไปแล้วทุกคนเข้าบ้านละเลิกงานเหนื่อยวันนี้ไปทำงานแล้วก็มีประชุมแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตี 2:30ทุกคนวันเนี้ยโอเคค่ะยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเข้าบ้านกันค่ะ